นี่เจออูอีเจ้าอยู่นี่ได้ยังไงข้ามารอเจ้าไงล่ะเซียวอูอี รู้ได้ยังไงว่าข้ากลับวันนี้ก็เจ้าบอกว่าจะกลับทางน้ำนับแล้วก็เป็นวันนี้เลยมารอเจ้าสึกที่ทุ่งจิวจ้างเห็นว่าดูเดือดเป็นยังไงบ้างขอข้าดูหน่อยนี่ไม่เป็นไรนี่จะเดินทางร้อนแรงมาคงจะหิวข้าวขนมเผือกทอดมาให้ด้วยนะรีบชิมเร็วเจ้ารู้ใจข้าจริงๆข้ากินอาหารแห้งจนเบื่อแล้วเก็บท้องมาเจี้ยนคังเลยนะนี่รักษาภาพลักษณ์หน่อยดูท่าหิวโซเจ้าสิเหมือนฉีอ๋องจะสำราญที่ไหนกันน่ะติดมาจากนี้ตายตอนนั้นน่ะกินช้าไปโดนแย่งแล้วอดตายได้นะตอนนี้ยังแก้ไม่หายเลยอีจือเรื่องยงโจเนี่ยขอบคุณที่ช่วยนะอูอีเจ้ามีธุระเหรอข้าตั้งใจมารอที่นี่ก็อยากให้เจ้าอย่าเพิ่งกลับเมืองหลวงจะเกิดเรื่องไม่ใช่ฉางซาอ๋องนะไม่ใช่เป็นข้าเองเจ้ามีเรื่องอะไรข้าจะแต่งชายารองแต่งอีกแล้วมันเรื่องดีไม่ใช่เหรอข้าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้สมรสพระราชทานจากไทเฮาทั่วทั้งเมืองจับตามองช้างซาอ๋องวางแผนมานานไม่ยอมให้ข้าแต่งกับตระกูลนี้แน่ถึงตอนนั้นทุกฝ่ายในเมืองจะต้องวุ่นวายเลี่ยงการนองเลือดไม่ได้เจ้ารอทุกอย่างสงบแล้วค่อยกลับไปจะปลอดภัยที่สุดข้าชักสงสัยแล้วคุณหนูตระกูลไหนกันที่เจ้ากับฉางซาอ๋องต้องแย่งกันบุตรีราชครูเซี่ยเจียอุ๋ยแม่นางเซี่ยเป็นคนที่ข้าชอบแค่นี้เหรอนางก็มีใจให้ข้าชายเก่งหญิงงามเหมาะสมกันจริงหวังว่าเจ้าจะยกเลิกงานแต่งหากข้าไม่ยอมจูบีบไทเฮาออกราชองค์การเพื่อขัดขวางแผนของฉางซาอ๋องแต่เซี่ยเจอุ๋ยเป็นคนนะนางมีความรู้สึกนางมีชีวิตเป็นของนางเองไม่ควรมาสังเวยแผนการของเจ้าเอามั่งโลกนี้ไม่มีผู้บริสุทธิ์หรอกอาจารย์ยังถามข้าว่าในใจข้าเซียวอูอีเป็นวินยูชนไหมย่อมไม่ใช่อยู่แล้วข้าไม่อยากเป็นด้วยในกะลียุควินยูชนหาไม่ถูกลืมก็พ่ายแพ้ย่อยยับสิ่งที่ข้าอยากเป็นคือผู้ที่กุมดาบเซียวอูอีเจ้ายังเป็นเด็กหนุ่มที่ช่วยข้าในตอนนั้นไหมงานแต่งจะหยุดไม่ได้ต้องจัดขึ้นตามกำหนดเดิมได้ในวันแต่งงานข้าจะหนีไปกับเซี่ยเจียอุ๋ยเจ้าจะไปไหนได้สุดล่าฟ้าเขียวได้ทั้งนั้นงั้นเจ้าก็ไม่ควรบอกข้าเพราะข้าเห็นเจ้าเป็นสหายหากเจ้าอยากขวางก็ขวางเถอะเจ้านี่ไร้เดียงสาเหมือนนางจริงๆฟาบาทเซียอูอีรบที่แดนเหนือขับไล่เป่ยฉินยึดได้5 เมืองสร้างคุณงามหากฆ่าเขาจะมีทำมิตรเจ็บช้ำศัตรูยินดีเหรอโปรดเมตตาด้วยที่เสด็จแม่ตรัสก็ถูกท่านบรรทมฮ่องเต้มิอาจให้ผู้ใดมานอนเทียบดูท่าคืนนี้คงต้องนองเลือดอีกแล้วกระหม่อมยินดีรับรองให้เซียวซื่อจือเจ้าเป็นฉีอ๋องตัวเล็กๆมีสิทธิ์อะไรมารับรองเขาอูอีเป็นสหายที่ดีที่สุดหนึ่งเดียวของกระหม่อมขอย่อมฟังกระหม่อมขอฝ่าบาทโปรดทรงให้โอกาสเกลี้ยกล่อมเขาถอนทัพขอทรงคุ้มครองให้เซียวอูอีจวนจิ้งอันอ๋องปลอดภัยราชครูท่านพูดไว้ไม่ผิดจริงๆฉีอ๋องคือทางเดียวที่จะรักษาคืนนี้ไว้ได้ทำตามที่ท่านว่าแล้วกัน
กระหม่อมรับราชโองการ ท่านอ๋อง จากวันนี้ไป จะไม่มียาวๆอีก ความสุขใต้ล่าและเหล่าราชวงศ์ขึ้นอยู่กับท่านผู้เดียว ช้างซาอ๋องก่อกบฏมีโทษประหารสองพ่อลูกสกุลเซียวเคลื่อนทัพปราบกบฏมีความภักดีข้าพอใจยิ่ง จึงแต่งตั้งเซียวจุยเป็นแม่ทัพใหญ่เซียวซื่อจือเป็นแม่ทัพเสริม ให้เซียวซื่อจือแต่งงานกับสกุลเซี่ยและให้กองทัพเป๋ยฟูรีบกลับชายแดน กระ กระ ห ห ม่ ม่ อ อ ม มรับราชโองการ ทั้งช้างซาอ๋องเคลื่อนย้ายอาวุธ ทหารเป๋ยฟูจึงจำต้องสละชีพข้าปวดใจนัก ให้ยึดทรัพย์สินฉางซาอ๋องปลอบขวัญทหาร และให้สร้างศิลาจารึก บันทึกประวัติศาสตร์ เพื่อประกาศเกียรติคุณของทหารเป๋ยฟู กระหม่อมขอพระทัยฝ่าบาท อูอีเจ้าทวงความยุติธรรมให้เหล่าทหารแล้ว เรื่องในคืนนี้ ข้ารู้ดี นางเนี่ยจะวางใจเถอะ บอกให้นางรอก่อนข้าต้องหาทางให้ได้ ได้ ข้าจะบอกนางให้เอง ว้าว ขนมซานจาเหรอ อืม ทำไมยาวๆถึงทำพวกนี้ล่ะ ข้าไม่ชอบกินของเปรี้ยวนะ ก็แค่หาอะไรให้นางทำทำไมกินข้าทิ้ง นี่ ละ นี่ น้ำใจยาวๆเสียเปล่าไม่ได้ มีจดหมายมาด้วย นางให้ข้ารักษาสุขภาพ ว่าคนในจวนจิ้งอันอ๋องดีกับนางมาก ข้าไม่ต้องเป็นห่วง อ๋อ พูดเรื่องคุณชายหัดเทวดา ช่วงนี้ลือกันใหญ่โต สร้างปัญหาให้เจ้ากับกองทัพเป๋ยฟู นางยังเด็กอาจพูดจาล่วงเกินไปบ้าง แต่นางจิตใจดีเข้าใจนางด้วย เรื่องของนางเจ้าไม่ต้องห่วง มีเรื่องให้นางปวดหัวมากพอ ที่สำคัญคือพิธีหยางคู่ ไทเฮาลงมือกับคุณชายหัดเทวดา อยากให้เกิดกบฏในกองทัพ ในงานพิธีต้องมีแผนสำรอง อูอีแคว้นเป่ยฉินเก่งกาจด้านการขี่ม้ายิงธนูจะมั่นใจจะชนะเหรอ ลองคิดกลับกัน หากการขี่ม้ายิงธนูที่พวกเปยฉินภูมิใจพ่ายแพ้เรา และยังต้องเสียดินแดน3 เมือง ภายในแคว้นจะเป็นยังไง ขวัญกำลังใจลดหวบแต่ไม่ง่ายเลยนะ ขี่ม้ายิงธนู ลูกธนูไม่เพียงยิงเข้าเป้า ยังยิงคนและม้าได้ในลานประลองอิงอองต้องใช้ท่าไม้ตายกับเจ้าแน่ ต้องดูว่าเขามีความสามารถพอเอาชีวิตข้าได้หรือไม่ อีจือ เรื่องที่กรมพิธีการข้าขอโทษนะข้าจำใจต้องทำ เจ้าไม่ต้องพูดหรอกข้าเชื่อเจ้า อูอี เพียงแต่การเจรจาครั้งนี้ขีดจำกัดของเจ้าคืออะไร เวลา เวลาเหรอ เงื่อนไขไม่สำคัญ แต่การปฏิรูปเป่ยฝูต้องการเวลาสงบสุข อย่างน้อย3 ปี หลังปฏิรูปจะเพิ่มศักยภาพการรบได้ถึง8 ส่วน แค่ให้เวลาการบุกขึ้นเหนือจะต้องชนะแน่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าอิงอ๋องจะมีลูกไม้อะไรเตรียมเล่นงานข้าต้องทำให้การเจรจาสำเร็จให้ได้ อูอี เจ้าทั้งองค์อาจและมีความมุ่งมั่น ต้าเย่เสีย3 เมืองได้ แต่จะเสียเจ้าไม่ได้ หากเสีย3 เมืองก็เพียงชั่วคราว แต่เสียอูอีคือการเสียชะตา ตอนอยู่ในลานประลองจะต้องระวังตัวให้ดี หลีอี้จือ เจ้าประจบสอพลอเก่งตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าพูดจากใจทั้งสิ้นข้าอิจฉาเจ้ามาก ที่สร้างผลงานและชื่อเสียงด้วยมือตัวเอง อูอี อยากให้ข้าอยู่ต่อหรือไม่ ข้าหลี่อี้จือ คู่ควรเป็นรัชทายาทหรือไม่ ไม่นึกว่าเจ้าก็มีวันที่พูดไม่ออกด้วย ช่างเถอะข้าถามไปอย่างนั้นอย่าใส่ใจ เจียอุ๋ยไม่ชอบชีวิตในวัง ต่อให้ทำเพื่อนางข้าก็อยู่ต่อไม่ได้ จริงสิ
ขนมซานจาที่นางทำรสชาติดีมากข้าไม่คุ้นอาหารในวังมันช่วยได้มาก รบกวนจะบอกนางทำให้ข้าอีกได้ไหม เข้าใจแล้ว อุยชนะแล้ว พวกเขาใช้เล่ห์เหลี่ยม อิงอ๋องหมายชีวิตเพราะเขาอยากให้ข้าตาย แต่ข้าอยากเจรจา ไม่อาจเอาชีวิตเขาได้ ไม่ถึงกับเอาชีวิตหรอก แค่ทำให้เขาอึดอัดสักหน่อย ย่า 伴随我心跳永不枯竭。若能就一个巢穴，用尽我所有想念，只因在与你相见。有你的方向怎会遥远？来不及说的情ยินดีด้วยนะ ชนะอย่างยิ่งใหญ่ อาต้าเป็นไงบ้าง ถูกลูกดอกยิงแต่ไม่ถึงชีวิต ผลงานครั้งนี้ฝ่าบาทรับปากให้ย้ายเข้าหน่วยทหารรักษาพระองค์อีกไม่นานก็อยู่ข้างกายข้าแล้ว งั้นก็ดีแล้ว เรื่องคนเลี้ยงสัตว์เหอซีเจะวางแผนตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนกลับเจียนคัง อูอีของพวกเราคำนวณไม่พลาด ตอนนี้อิงอ๋องถูกเจ้าบีบจนต้องมานั่งคุยดีๆแล้ว อูอีข้าอยากสู้กับเจ้าสักตั้งข้ามีสิทธิ์หรือไม่ อิงอ๋องใช้ดินแดน3 เมืองเดิมพัน ข้าใช้ชื่อเสียงของเป๋ยฝูแล้วอี้จือสู้เพื่อสิ่งใด ของเดิมพันคืออะไร ไม่รู้สิอาต้องสู้เสร็จก่อน ข้าถึงเข้าใจ วันนี้ที่ลานประลองข้าเห็นหมดแล้ว เจ้าชอบเสี่ยเจอุ๋ย ใช่ เจ้ามันไร้ยางอาย ก่อนข้าจะรู้ว่านางเป็นคนที่เจ้าชอบ ข้าก็ตกหลุมรักเสี่ยเจอหวีแล้ว แต่เจ้าเป็นสหายรักของข้า ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้ว ตอนนี้ข้าเลยไม่ได้ทำอะไร นางยังคงรอไปพร้อมเจ้า เจ้าเองที่ไม่คิดจะไป แล้วจะทำไมล่ะ ดูในวันนี้ยังพันไปเสี่ยเจอุ๋ย เสี่ยเจอุ๋ยเป็นคน
นางมีความรู้สึกมีชีวิตของตัวเองนางไม่ควรเสียสละหรือว่าถูกใครบงการอี้จือนี่คือสิ่งที่เจ้าบอกข้าเองจะไปหรืออยู่ เจ้าตัดสินใจเองเสี่ยเจหวีจะไปหรืออยู่ต้องให้นางตัดสินใจเองย่า นับจากนี้ไป ขอราชครู สอนวิถีราชากลยุทธ์จักรพรรดิ คิดดีแล้วเลยไม่ไปกับเจียหวีเลย ขอเพียงช่วยเล่อจุน เส้นทางนี้กำหนดให้เดินหน้าเท่านั้น ไม่มีทางให้ถอยกลับ รักแท้ของเจ้ามีค่าอะไร ถึงกล้ามาต่อรองกับข้า เจ้ามีทุกสิ่งวันนี้ ข้ากับฟาบาทให้ทั้งนั้น ถ้าข้าไม่อยากให้ จะไม่ให้ก็ได้ ข้าอยากมีอำนาจไม่อยากไรซึ่งอำนาจให้ใครมาข่มขู่หรือปล้นชิงไปได้ เป้าหมายปฏิรูปเซียวอูอีคืออะไร ท่านกับข้าต่างก็รู้ดี การเจรจาแค่ชั่วคราว อาศัยจังหวะภายในเป่ยฉินกำลังวุ่นวาย หาโอกาสหยุดพักไม่ใช่เหรอหากเซียวอูอีปฏิรูปสำเร็จรวบอำนาจทหาร ไม่เพียงลดทอนอำนาจของพวกท่าน แต่เป็นภัยคุกคามต่อเป่ยฉิน ไม่ว่าจะด้วยเหตุหรือผลพวกเราควรร่วมมือกัน จะให้ข้าขายชาติเลยท่านอิงอ๋องดื่มชาน่ะได้ แต่ความต้องการท่านมากเกินไปแล้ว ท่านก็ให้สิ่งที่ข้าต้องการไม่ได้ ราชครูต้องการสิ่งใด ความจริงของคดี การคบคิดกับศัตรูของตระกูลอัน 25 ปีก่อน ข้าช่วยท่านไม่ได้หรอกตอนนั้นข้ายังเด็กอยู่เลย ให้ไทเฮาแห่งเปยฉินมาคุยกับข้า ให้เขาอยู่เมืองหลวง อย่างนั้นเหรอ เป็นอื่นได้เลย ข้าสามารถให้ของขวัญอีกอย่าง แสดงความจริงใจแก่ท่าน เซียวอูอีไม่ว่าการเจรจาเป็นยังไง หลี่เล่อจุนจะแต่งไม่ได้ การเจรจาต้องสำเร็จ ข้าไม่ได้ถามเจ้า แค่บอกเจ้าว่าจะทำอะไร ข้ารู้ว่าการเจรจามีความหมายกับเจ้า แต่สำหรับข้าแล้วเล่อจุนสำคัญกว่าใครทั้งนั้น เสี่ยจือควรบอกท่านฉีอ่องนะ ว่ากำลังหาทางอยู่ ในเมื่อบาดหมางกัน พูดไปก็มากความ ให้ทุบทิ้ง ข้าสั่งให้พวกเขาสลายชาวบ้านพวกนั้นเอง นี่จือเจ้าไม่ควรทำเช่นนั้น แล้วข้าควรทำอะไร เจ้าทำร้ายคนตระกูลชุยเหรอ ใช่ ข้าไม่รู้สึกเจ็บสักนิด ข้ารู้สึกสะใจ ข้าควรต่อยมันให้ตาย เมื่อสองมือว่างเปล่า ก็ใช้ร่างกายเข้าสู้ แต่ข้ารู้ การโน้มน้าวตระกูลใหญ่
มีอยู่ทางเดียว ดองงานแต่ง ลิ่งอีบุตรีตระกูลชุย คุณหนูตระกูลใหญ่ ฉลาดตั้งแต่เด็ก กิริยาสง่างามเพียบพร้อม ทุกด้าน ข้าจะทำสุดความสามารถ ร่วมมือกับตระกูลใหญ่ หาหนทางรอดให้ท่านฉีอ๋อง และท่านหญิงผิงหนิง นับจากนี้ตระกูลชุยขอสาบานจะเป็นหนึ่งเดียวกับท่านอ๋อง แม้บุกน้ำลุยไฟ ก็จะไม่ปฏิเสธ วันนั้นที่หน้าประตูวัง ข้าพูดไปเพราะใจร้อน ข้ารู้เจ้าลำบากใจ แต่ข้าเป็นผู้สำเร็จราชการ เมื่อน้องสาวข้าเกิดเรื่อง ให้เจ้ามาช่วยอีกก็ไม่ได้ ข้าจะใช้กำลังตัวเอง ปกป้องคนที่ข้าต้องการ และจะร่วมปฏิรูปกับเจ้าต่อไป แล้วเสี่ยเจอุ๋ยล่ะ ข้าจะให้นางเลือกเอง ความรักที่โยเยามีต่อข้า นางจะต้องอยู่ต่อแน่ แต่เจ้าเพิ่งสู่ขอคุณหนูตระกูลชุย แล้วไง หูอี ตอนที่เจ้าสู่ขอโยเยาเจ้าไม่มีชายาซื่อจือเลยเหรอ ก็เป็นแผนการชั่วคราวเหมือนกัน จะมาเทียบกับข้าไม่ได้นะ ตอนนั้นนางกับข้าเป็นแค่คนแปลกหน้า ต่างกันตรงไหน ข้าแต่งกับคุณหนูตระกูลชุยก็เพื่อช่วยเล่อจุนโยเยารักข้านางจะต้องเข้าใจข้า หลี่อี้จือ เจ้าเลวกว่าข้าสิ เจ้าพูดถูก หากเป็นคนดีก็เป็นได้แค่หมากตัวหนึ่ง นั้นเป็นคนเลวดีกว่า ไม่คิดว่า วันนี้เจ้าจะเข้าวัง อาเมาเจ้ารู้ข้าหลอกใช้เจ้าลองใจเลิศจิน นางเป็นน้องสาวเจ้า ข้าเชื่อว่าเจ้าก็เพิ่งรู้ รู้ว่าเจ้าลำบากใจ ข้าไม่โทษเจ้า แต่อย่ามาทำให้ข้าลำบากใจอีก เสี่ยวอูอี พวกเจ้าบีบให้ข้าต้องส่งน้องสาวเข้าคุก นางฆ่าคน ฆ่ามารดาของเสี่ยเจอุ๋ย เจ้ารู้ไหมทำไมนางถึงลงมือ นางทำเพื่อปกป้องข้า ปกป้องเจ้าเลย พวกเจ้ากลัวรัชทายาทปรากฏตัว แต่ว่าเขาตายไปเมื่อ 20 ปีก่อนแล้ว หากไม่ได้วิชาแพทย์ท่านหญิงรักษา อาการป่วยหลีเล่อจินคงไม่ดีขึ้น นางคงไม่รอดมาถึงตอนนี้ เพราะความสงสัยเล็กน้อย ความกลัวเพียงนิดหน่อย ก็ฆ่าผู้มีพระคุณได้ หรือหลีเล่อจินไม่ทำผิดเลย ในเมื่อลงมือ ก็ควรรับผลที่ตามมา จะเป็นผู้สำเร็จราชการควรรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด สิ่งใดไม่ควรล้ำเส้น ถูกผิดงั้นเหรอ เจ้ากล้าพูดไหมว่าที่เจ้าช่วยเสี่ยเจียอุ๋ยไม่ได้หวังอะไร เจ้าลำพองใจเกินไป รู้ว่าข้าอะไรอาวรณ์เยาว์มากแค่ไหน ตอนนี้บีบให้น้องสาวข้าเข้าคุก ยังจะหวังให้ข้าเป็นสหายกับเจ้าต่อ ช่วยผลักดันการปฏิรูปอีกเหรอบนโลกนี้ มีเรื่องดีๆแบบนั้นที่ไหน ท่านฉีอ๋อง หากต้องหาตัวต้นเหตุสักคน เพื่อให้เจ้าสบายใจขึ้น เจ้าเกลียดข้าก็ได้ แต่หลีอี้จือเจ้ามาจากชนชั้นล่างที่เป็นผู้ลี้ภัย ในเมื่อตัดสินใจจะนั่งเก้าอี้ตัวนี้ ควรมีใจเมตตา มีอุดมการณ์ที่กว้างไกลหนทางยังยาวไกล อย่าให้ความกลัวและกิเลสครอบงำจนลืมเส้นทางที่จากมา ราชทายาทเหวินซีตายแล้วจริงเหรอ
ไปแล้ว เขาตายนานแล้ว และไม่มีวันกลับมาอีก หยุดให้หมดถ้าเข้ามาอีกก้าวนิ้วนางหนูนี่ตายแนะ เจ้าอี ชุยจุนปล่อยนางไปเสี่ยเจอุ๋ยเป็นแค่ผู้หญิง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอันใด นางไม่เกี่ยวข้อง คนรักของซื่อจือและผู้สำเร็จราชการจะไม่เกี่ยวข้องได้อย่างไรวางอาวุธลงให้หมดเอาตรากระดูกปักษามาแล้วสินะ ต้องเอามาอยู่แล้ว ชุยจิ้นต่อให้ได้ตรากระดูกปักษาเจ้าก็หนีไม่พ้น ใครบอกว่าข้าจะหนี เสี่ยวอูอีละครของเจ้ากับเสี่ยเจียอุ๋ยเล่นได้ไม่เลวตรากระดูกปักษาที่ใส่ร้ายหลีเล่อจุนเป็นของตระกูลเซียวสินะ ส่วนอันที่เป็นของท่านหญิง ยังอยู่ในมือของหลีเม่า ข้าให้เจ้า ขอแค่เจ้าปล่อยนางไป ใช้ชีวิตข้าแลกชีวิตนาง เฮ้ยดูเหมือนฉีอ๋องจะจริงใจกับเจ้ามาก เขาไม่ลังเลแม้แต่น้อย เสี่ยวอูอีและของเจ้าเลย ตรากระดูกปักษาอยู่ในมือข้า แต่ว่าถ้าข้าไม่ให้ล่ะ หนูข้าว่าฉีอ๋องไม่เลวเลยเสี่ยวอูอีไม่ไหวในสายตาเขา เจ้ายังสู้ป้ายคำสั่งไม่ได้เลย อุ๋ยยังเจ้าอยู่ในมือเขา วันนี้เจ้าอยากให้ใครตายคนนั้นต้องตาย ข้าไม่เลือก เลือกมาหนึ่งคน คนหนึ่งยอมมอบตรากระดูกปักษา ส่วนอีกคนไม่สนใจเจ้าเลย เสี่ยวอีข้าปล่อยข้านะ เจ้าอีเจ้าเลือกสักคน ไม่มีใครโทษเจ้า อาซือหน้าฉี จะให้นางลำบากใจทำไม ข้าต้องมอบตรานั่นให้เจ้าอยู่แล้ว เจ้าใช้ตรากระดูกปักษา สร้างความระแวงระหว่างขุนนางกับเจ้านายไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เสี่ยวอีหยุดนะ ข้าจะเลือกแทนเจ้า ข้าจะเอา ชีวิตฉีอ๋อง ดีเลย เจ้าฆ่าเขาข้าจะปล่อยนางหนูนี่ไปผีอ๋องจะบอกเอง ยินดีใช้ชีวิตตัวแลกชีวิตนาง สมใจเจ้าแล้วนี่ เสี่ยวอีท่านหยุดนะ เสี่ยวอูฮีถ้าดูเจ้าไม่ผิด เจ้ามันอกตัญญูจริงๆ เสี่ยวอุยนี่คือผู้สำเร็จราชการ ที่นี่ประวัติให้ท่านคิดจะกบฏละ เลิกพูดได้แล้ว ถ้าเซียวอูอีคิดกบฏท่านยังจะขึ้นไปสู้ตายกับเขาเหรอ เสี่ยวอุยเอาท่านกล้ายิงธนูมีโทษฐานปลงพระชนนะอูอี ขอบคุณที่ช่วยเหลือ หากเจ้าไม่พาหมอหลวงฉินมา ไทเฮาคงทำสำเร็จแล้ว เสี่ยเจยหวีไปตามหลีเล่อจุนแล้ว เลิศจิน สบายดีนะ
เดิมที่ประตูอันไทคิดว่าเป็นฝีมือไทเฮาที่แท้เป็นเจ้า หลอกใช้ไทเฮาหลอกใช้ข้าสร้างความวุ่นวายให้เจี้ยนคัง หากกองทัพลาดตระเวนเคลื่อนพลการคุมกันสารต้าหลีละหลวมจะหาโอกาสสลับตัวกับหลีเล่อจุนส่งนางออกนอกเมือง แต่ข้าช่วยกำจัดไทเฮายังไม่พออีกเหรอถูกหรือผิดขีดจำกัดชีวิตคนข้าเข้าใจทั้งหมด แต่หลีเล่อจุนเป็นข้อยกเว้นของข้า ข้าถึงมอบสิทธิ์ในการเลือกให้เสี่ยเจอี เซียวอูอีเจ้าโหดร้ายไปแล้ว ไม่ว่าจะกับข้าหรือเสี่ยเจียอุ๋ยคิดว่านางข้าเล่อจุนแล้วจะปล่อยวางได้เหรอไม่เลย มีแต่จะทำให้นางเผชิญหน้ายากขึ้นข้าแอบสลับตัวเล่อจุนนางจะมีชีวิตรอดเสี่ยเจียอุ๋ยจะคิดว่านางได้แก้แค้นไม่ใช่การจัดการที่ดีที่สุดแล้ว เจ้าดูถูกนางเกินไป นางไม่ได้ถูกล้มง่ายขนาดนั้น นางสามารถเลือกได้และการเลือกนี้ มีเพียงนางที่ทำได้ ข้าจะบอกเจ้า จากนี้ไประหว่างเราไม่ใช่สหาย มีเพียงเจ้านายกับลูกน้อง ขอเชิญผู้สำเร็จราชการฉีอ๋อง มอบตราแต่งตั้งชายาซื่อจือจิ้งอันอ๋อง และประกาศราชโองการ รายงาน นักโทษเสียวอูอีเซียวหยาวอยู่ที่ใดข้าน้อยขอคารวะท่านอ๋องที่มาในครั้งนี้มิตั้งใจทำลายพิธีแต่งตั้งชายาซื่อจือ แต่กลองร้องทุกข์ดังขึ้น ตามกฎหมายต้าเย่จำต้องควบคุมตัวการใหญ่เซียวซื่อจือ และคุณชายใหญ่เซียว ทั้งสองล่วงเกินแล้ว บังอาจ นี่วันพิธีแต่งตั้ง ดูสิ ว่าใครกล้าจับ ศาลตุลาการจับคนไม่เคยไร้ซึ่งหลักฐานที่แท้ เส้นทางเสบียงเหอซีถล่มล้มตายและบาดเจ็บพันกว่าคนตรวจสอบพบในอำเภอเว่ยมินที่ซื่อจือเลื่อนตำแหน่งให้ ในบ้านของเขาพบจดหมายที่ติดต่อกับซื่อจือ และคุณชายใหญ่มานานหลายปีทองคำอีก1,000 ตำลึง แถมในจดหมายยังพบว่าสกุลเซียวทุจริตเงินซ่อมคลองใช้อำนาจในทางมิชอบ ท่านเสนาบดีลูกมีความผิด คนเป็นพ่อก็มีความผิดใช่ไหม จะจับ2 คนก็ได้ แต่ว่าต้องพาข้าไปด้วย ดูสิว่าใครจะกล้า นำตัวจิ้งอันอ๋อง ซื่อจือจิ้งอันอ๋อง คุณชายใหญ่ไปขังไว้ที่ศาลต้าหลี ข้าน้อยรับบัญชา สั่งให้ทั้ง3 กรมสืบสวนเส้นทางเสบียงถึงที่สุด หากถูกปรักปรำข้าจะให้ความเป็นธรรม หากผิดจริงข้าก็ไม่อนุญาตให้ใครลอยนวลไปได้หรอก จริงอันอ๋องล่วงเกินแล้วซื่อจือเชิญเถอะ ไม่ต้องห่วง ข้าจะกลับมา ขอท่านอ๋องโปรดแต่งตั้ง ขอท่านอ๋องดำเนินการ
ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะจีอ๋องมาเร็วไปหน่อยละมั้ง หลายวันนี้เซียวเหยาทุจริตเส้นทางเซียวจุยก็ซื้อขายอาวุธหลักฐานการขายข่าวทหารยิ่งสืบก็ยิ่งเจอ ไม่ใช่แค่ตระกูลเซียวยังมีขุนนางจากสามัญชนที่เจ้าส่งเสริมที่ถูกสาวไส้ออกมาด้วย ตอนนี้ทั้งเมืองเจี้ยนคังเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเรียกร้องให้ลงโทษทั้งจวนจิ้งอันอ๋องตรวจสอบขุนนางตระกูลสามัญชน เจ้าคิดว่าตัวเองยังมีทางรอดอีกเหรอราชทายาทเหวินซีตั้งแต่ฝ่าบาทคืนตรากระดูกปักษาให้เจ้าข้าก็มั่นใจในตัวตนของเจ้า ตั้งแต่ผู้ตรวจการเส้นทาง จนถึงสมคบคิดศัตรู เหมือนกับที่สองตระกูลอันลู่ล่มสลายในตอนนั้นไม่มีผิด ข้อหาที่ราชครูเซี่ยตั้งให้ตระกูลเซียวทำให้ เขาต้องเปลืองแรงเสียจริง เจ้ารู้ความจริงเบื้องหลังคดีอันลู่จริงด้วย ในเมื่อรู้แล้ว ก็ควรรู้ว่าครั้งนี้ราชครูลงมือเด็ดขาดเสี่ยเจอุ๋ยเคลื่อนไหวเร็วมากหาคนที่ปลอมจดหมายและบัญชีเจอแล้วเพียงแต่มือเขาขาดเป็นพยานไม่ได้เห็นแก่ความเป็นสหายในอดีตของเราข้าจะไว้ชีวิตคนทั้งตระกูลเซียวให้ก็ได้ ข้อเสนอของเจ้าข้าไม่มีทางยอมตกลง ทรงเปยฝู่กับตากระดูกปักษาและเขียนหนังสือหย่ามาข้าต้องการให้เจ้าบอกเสี่ยเจอุ๋ยว่าเจ้าจะหย่ากับนาง จะเป็นไปได้งั้นเลย ข้าว่าเป็นไปได้ เสี่ยเจียอุ๋ยนางเป็นคน ชีวิตของนาง ความรู้สึกของนาง คนให้นางเป็นคนเลือกเอง เจ้าบังคับนางมา เป็นเพราะว่าเจ้ารักนาง หรือเพราะว่าเกลียดข้ากันแน่ นั่นเป็นเพราะตอนแรกเสี่ยเจอุ๋ยเลือกผิดเองข้าก็แค่ให้โอกาสนางเลือกมาอีกครั้งเท่านั้น หรืออีเจเจ้าไม่ควรลากตระกูลเสี่ยวและตระกูลสามัญชนมาพัวพัน คิดว่าสามัญชนที่เจ้าสนับสนุนล้วนมีความสามารถและคุณธรรมดีทุกคนคุณนางช่อราชบางหลวงมาจากสามัญชน ชาวบ้านต่างเกลียดชังการปฏิรูปมานานแล้ว ต่อให้สิ่งที่เจ้าทำนั้นทำเพื่อช่วยต้าเย่งั้นข้าถามหน่อย มีสักกี่คนที่เข้าใจสิ่งที่เจ้าทำจริงๆ มีสักกี่คนที่ซาบซึ้งในบุญคุณเจ้า มีแต่คนที่อยากให้เจ้าตาย มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเจ้าก็ยังไม่รู้จักพ่อของเจ้าดีพอ เซียวจุยไม่ได้ถูกลากมาพัวพัน เขากับเสด็จแม่ของเจ้า เป็นฆาตกรคดีอายุติธรรมอันลูก เขาเห็นแก่ตัวขี้คร้านเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทำได้ทุกอย่างไม่รู้ชั่วดี สกุลเซียวล่มสลายหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเจ้าอยากปกป้องเสี่ยเจอุ๋ยการหย่าคือหนทางเดียวเท่านั้น เยาๆมาแล้ว เจ้าเริ่มสงสัยเรื่อง ชาติกำเนิดของข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตอนช้างซาอ๋องก่อกบฏ แล้วเจ้าก็ถูกผลักดันสู่ผู้สำเร็จราชการ ข้านึกว่า เป็นหลังจากที่เล่อจุนกำจัดท่านหญิงซะอีก
ไม่นึกเลยว่าเร็วกว่านั้น คืนนั้น ตอนที่ข้าเห็นเจ้าในตำหนักเจี้ยนคังข้าก็คิดว่า ราชครูเซี่ยวางแผนมานานเหตุใดถึงต้องเลือกเจ้าด้วย ช่างเป็นไปตามคาดฟามาส่งให้คนไปฉีโจวสืบประวัติเจ้าทันที องครักษ์เงาของท่านหญิงก็ไปด้วย สืบเจอความจริงที่ไม่ควรจะรู้ แต่ทำไมตอนนั้นเจ้าไม่ ทำไมข้าไม่เปิดโปงเจ้า แล้วประกาศโทษฐานที่หลอกลวงเบื้องสูงสินะเพราะเจ้ากับข้ามีปณิธานเดียวกัน เรื่องที่ข้าทำไม่สำเร็จ เจ้ายังทำแทนข้าได้ ข้าไม่ต้องการคนดีที่ไร้ความสามารถมายืนจุดนั้น ความโลภแล่เหลี่ยมเขาต้องมีทั้งหมด ถ้าไม่คิดว่าชาติกำเนิดเจ้าจะมีปัญหา เจ้าไม่สนใจตำแหน่งสูงสุดนะแต่ว่าเจ้าต้องการผู้ช่วย เจ้าก็เลยอยากเลือกข้า เพื่อปณิธานของเจ้าข้าต้องสูญเสียเยาๆข้าต้องสูญเสียชีวิตของข้า ข้าไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดของเจ้า ยิ่งไม่ยอมให้เยาๆภักดีต่อเจ้า นางรักอิสระขนาดนั้นกลับผูกพันตัวเองข้างกายเจ้า ทุ่มเทเพื่อเจ้าหมด ตระกูลขนนางคิดว่าการเจรจาสงบศึก จะแลกมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองได้ แต่นี่เป็นเพียงความเจริญชั่วคราวแค่ในเมืองเจี้ยนคัง นอกเมืองเจี้ยนคัง ชาวบ้านในแดนเหนือยังอยู่ท่ามกลางภัยสงคราม หากไม่กำจัดเป่ยฉินทวงคืนแผ่นดิน ก็ไม่มีสันติภาพที่แท้จริง อีจือนี่คือสิ่งที่เจ้าบอกกับข้าเอง ตอนนี้มาเจี้ยนคัง แต่เจ้ากลับลืมมันเสียเอง ผู้ที่เลือกเจ้า ไม่ใช่ข้า แต่เป็นตัวเจ้าเอง รายงานข้าขอยินดีกับท่านอ๋องด้วยขอรับ มีเรื่องอะไรน่ายินดี ทูลท่านอ๋องเลือดข้างในสมองของเซียวอูอีเป็นมา3 ปีกลายเป็นโรคเรื้อรัง ท่านอ๋องไม่ต้องห่วง หากเส้นหลมปราณอุดตันทั้งหมดไม่มีทางรอดขอรับ ตามความเห็นของข้าเซียวอูอีไม่น่าจะอยู่พ้นปีนี้ บังอาจ เอ้ย ข้าพูดตอนไหนว่าเจ้าชีวิตเสียวอูอี เจ้าฟังไว้ หากรักษาเขาไม่หายข้าจะให้ทั้งสำนักแพทย์หลวงตายตามไปด้วย ออกไป ขอรับ หากไม่กำจัดเป่ยฉินทวงคืนแผ่นดิน ก็ไม่มีสันติภาพที่แท้จริง อีจือนี่คือสิ่งที่เจ้าบอกกับข้าเองตอนหนีมาเจี้ยนคัง แต่เจ้ากลับลืมมันเสียเอง เจ้าอย่าจมอยู่กับอดีต อย่าให้อดีตเป็นปมในใจ เจะไม่ใช่คนแบบนี้ รายงาน ท่านอ๋อง ผู้คุมบอกว่าก่อนเซียวซื่อจืดจะหมดสติพูดว่าเขาไม่มีเรื่องต้องสารภาพ หากต้องสารภาพให้ได้ตำราพิชัยสงครามที่เขียนด้วยเลือด คือคำสารภาพขอรับ เรียกเซี่ยเจหวีมา เจ้าค่ะ ไม่ต้องแล้ว ให้นางไปที่คุมขัง รับเซียวอูอีออกมา เจ้ารู้ตัวว่ามีชีวิตอีกไม่นาน 5 ปี 10 ปี ไม่พอให้เจ้าบรรลุความฝันอันยิ่งใหญ่ เจ้าจึงรีบร้อนปฏิรูปเป๋ยฟู หลายวันนี้ถ้าอ่านตำราพิชัยสงครามที่เจ้าทิ้งไว้ในคุก เจ้ารู้ชาติกำเนิดข้าดีจะกลับไม่พูดสักคำเพราะเจ้ามั่นใจว่าสุดท้ายข้าต้องเห็นด้วยกับเจ้า และยังมั่นใจว่าข้าจะยกทัพขึ้นเหนือแน่ ใช่ไหม ผ่านไป 20 กว่าปีมีรัษฎรต้าเย่ตกค้างมาเท่าไหร่บนแผ่นดินเกิดของต้าเย่ที่ถูกเป่ยฉินมองเป็นทาสทุกวันนี้พวกเขายังรอรัชทายาทเหวินซีแต่30 ปี 40 ปีให้หลัง อีจือ
เจ้าต่างจากราชครู ตระกูลขุนนางมัวเมาความสุขสบาย แต่ฉีอ๋องไม่มีวันลืมการล่มสลายของฉีโจว แต่ข้าไม่ใช่มารความเป็นความตายและเกียรติยศของข้าจะขึ้นอยู่กับความดีความชั่วในใจเจ้าคนเดียวไม่ได้ จวนจิ้งอันอ๋องและทัพเป๋ยฟู จะต้องถูกควบคุมไว้ คิดพึ่งตระกูลขุนนางเลยเจ้ารู้ดีกว่าข้า ตระกูลขุนนางคือหนอนร้ายของต้าเย่อีจือใช้เลขกลคุมคน คนจะใช้เลขกลตอบแทน ไม่สู้ เปลี่ยนวิธีใหม่ดีกว่า กลับแดนเหนือเมื่อใด ทูลขออนุญาตฝ่าบาทแล้ว อีก3 วันตรวจการป้องกันเมืองหลวง จากนั้นกลับแดนเหนือกองทัพอิงอองเคลื่อนไหวตลอด ต้องกลับไปโดยเร็ว ข้ากำลังคิดว่า เจ้ากำลังใกล้ตาย ส่วนข้ากับเสี่ยเจียหวียังอีกยาวไกล อะไรก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ความลับแหล่งแร่ในตรากระดูกปักษา ถูกเซี่ยเจียวหวีขายได้แล้ว หากราชสำนักต้องการแหล่งแร่นางจะบอกเจ้า มีเซี่ยเจียวหวี ตราคำสั่งนี้ ก็ไร้ประโยชน์ เซียวอูอีมีกระดูกปักษาใต้ล่าสงบ สิ่งที่คนอื่นแย่งชิง เจ้าทำลายอย่างง่ายได้คุมคนด้วยคำสั่งเพื่อแน่ใจว่าเจ้าจะอยู่หรือตาย ไม่มีใครกล้าแต่ต้องเสี่ยเจียอุ๋ยแม้แต่ข้าก็ไม่ได้ เจ้าวางแผนรอบคอบเช่นนี้ สละทุกสิ่ง ช่วงสุดท้ายของชีวิตกลับเลือกทิ้งนางไปรบเซียวอูอีสำหรับเจ้าแล้ว สิ่งที่สำคัญคืออะไรกันแน่ เจ้าห้ามตายเร็วเกินไปนะข้าต้องชนะเจ้าสักครั้งแนะเดี๋ยวเจ้าได้เวลากลับบ้านแล้ว เจ้าเดาออกว่าข้าจะมาเหรอ ยังเดาออกว่าเจ้าใช้เสี่ยวอูอีเบี่ยงเบนความสนใจทำไมไม่กลัวข้าจับเขาเหรอ เจ้าจับเขาไม่ได้หรอก ใช่ข้าจับเขาไม่ได้ ยังปล่อยเขาหนีอีก แต่ว่าข้าเดาออกว่าเจ้าจะชิงตัวนักโทษ รีบไป ไปท่านป้าหลิว เสี่ยวอูอีท่านมาทำไม ข้าไม่มาเจ้าก็ไม่รอด เสี่ยวอีปล่อยท่านอ๋องนะ เซียวอูอี นี่เหรอคือสิ่งที่เจ้าบอกว่าทำทุกอย่างเพื่อใต้ล่านะ หลี่เมาเห็นอยู่ว่าเจ้ารังแกเกินไป เจ้ารู้อยู่ว่าพ่อข้าถูกคนเป่ยฉินฆ่ากลับยังฉวยโอกาสนี้ยึดอำนาจทัพเป่ยฝูและประหารจวนจิ้งอันอ๋อง เจ้ายังมีเหตุผลไหม เจียนคังเคยเป็นที่ที่ใช้เหตุผลเมื่อไหร่กันอุโมงค์ลับที่พวกเจ้าผ่านมา กับยอดฝีมือที่ซ่อนในฝูงชน พวกเจ้าเอามาใช้เป็นเหตุผลกับข้าหรือไง เซียวอูอี พรุ่งนี้คือวันประหารแล้ว ถึงเจ้าหนีไปได้ เขา3 คนก็หนีไม่รอดหรอก หลีเมาข้าเมตตาเจ้าถึงที่สุดแล้ว ถ้าเจอกันอีกข้าจะไม่ปราณีเจ้า ท่านอ๋อง ไม่ต้องตามแล้ว มีคนจวนจิ้งอันอ๋องอยู่ในมือ เขาต้องกลับมาติดกับเองนะ
เซียวอูอี เหตุการณ์ตรงหน้าเจ้าตอนนี้ เจ้าเรียกว่าอุทิศตนเพื่อชาติบ้านเมืองเหรอที่งันอ๋องเซียวจุยใส่ร้ายขุนนางพักดีสร้างคดีเท็จขึ้นกระทบชะตาเมืองต้าเย่เมืองหลวงล่มสลาย ผู้ที่มีจิตใจเช่นนี้มีความผิดสมควรตาย วันนี้เจ้าทำเรื่องอุกอาจฆ่าทหารรักษาพระองค์ชิงตัวนักโทษ เห็นกฎหมายเป็นอะไร เห็นความยุติธรรมเป็นสิ่งใด สวรรค์มีตากฎหมายไม่ให้อภัย วันนี้หากไม่จัดการคนจวนจิ้งอันอ๋องให้รับโทษ คนทั้งแผ่นดินจะยอมรับได้ยังไง จะพดุงกฎหมายบ้านเมืองได้ยังไง ลีเมาสิ่งที่เจ้าต้องการข้าก็ให้เจ้าหมดแล้ว ยังขาดอยู่อีกอย่าง เจ้าต้องการสิ่งใดกันแน่ ความชอบธรรมเพื่อก่อการ ข้าจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายปล่อยครอบครัวของข้า ข้าคือผู้สำเร็จราชการ พวกเจ้าจะก่อกบฏเหรอ ฝ่าบาททรงมีราชโองการ เราปกครองทั่วล่าเพื่อแสดงคุณธรรม คดีเท็จอันลู่ความจริงปรากฏแล้ว จิ้งอันอ๋องเซียวจะวีจิตใจชั่วร้ายใส่ร้ายขุนนางพักดี วันนี้ตระกูลเซียวได้รับโทษทันแล้ว มีรับสั่งให้เซียวอูอีวางอาวุธและยอมรับผิดทันที อย่าทำให้เราผิดหวัง อย่าทำให้รัษฎรต้องเดือดร้อนจากสงครามอีก ทหารม้าดำเป๋ยฟูยังไม่รีบจับกุมตัวนักโทษเซียวอูอีอีก เจ้าคิดแล้วว่าทัพเป๋ยฟูของข้าจะฟังคำสั่งเจ้าเนี่ย เช่นนั้นก็ลองดู จับตัวนักโทษ ช่วงเวลานี้ช่างน่าสมเพชเจ้าเคยทุ่มแรงกายแรงใจปฏิรูปเป๋ยฟู ยอมเปลี่ยนกองกำลังส่วนตัวของตระกูลให้กลายเป็นกองทัพของแคว้น เป็นการกระทำที่องอาจในใจกว้างยิ่งนะ แต่เจ้าต้องคาดไม่ถึงว่าทัพเป๋ยฟูที่เจ้าสร้างขึ้นมา จะมีวันหนึ่งหันดาบเข้าหาเจ้า หันกลับมาฆ่าเจ้า อาเมานี่เจ้า ประหาร ท่านพี่ ปล่อยครอบครัวข้า ข้า